บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้เอาเรือลงนี่โชคไหนโชคตัวนี้ไหวถึงกับสตาร์ทโชคไปเลยติดแล้วครับคนแรกนะครับที่เอาเรือลงเองไฟสว่างสวัยนะครับถอยไปเลยครับถอยไปเลยไต่ถอยไปเลยไต่ตรงบรรยากาศยามเย็นปิดไฟดีกว่าปิดไฟจะมองเห็นชัดกว่านะครับเอาทีมหาขึ้นนิดนึงน้ำมันตื้นน้ำแค่เมตรกว่าเองกลับไปเลยครับไปตรงหัวเรือครับหัวเรือใหญ่ใช่ไหมครับใช่ครับชมบรรยากาศนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับนะตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ครับก็มีเขียวๆนะฮะดูครับไม่เหงาครับไม่เหงามีพุบพับไปหมดเลยครับแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะฮะต้องส่องไปสักพักก่อนอยู่ตัวแปดสิบตัวแรกนะครับตัวแรกไหนดูดินะมือของมือกล้วยตัวแรกนะกล้วยตัวแรกนะครับนะใส่ห้องขังไว้เลยนะครับก็มีมือขอมาผิดคิวมากินนะคือของซาซิมิดีไหมซาซิมิไหมไซส์นี้ทำเหยื่อไม่ได้หรอกไซส์นี้ทำเหยื่อคนเนี่ยซาซิมินะครับตกลงกำลังจะทำเลยนะวันนี้ดูขนาดนะครับสุดยอดวันนี้เชฟแอมครับเชฟแอมตัวใหญ่มากถ่ายนะครับเชฟแอมครับเข้าเต็มหน้าเลยครับมีอีกไหมไม่มีแล้วนะตายแล้วทำมาสะดุ้งก็ได้หมึกอันนี้นะครับหมึกก็เป็นหมึกหอมไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่มากแกงคอตามระเบียบครับผมหลับไปแล้วตื่นหนึ่งนี่แล้วนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดในกระติกน้ำแข็งครับไปลื้อหามาทีในกระติกน้ำแข็งน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้เชฟแอมลงมือครับ
แต่ว่าเชฟไม่ได้นะครับจงแชฟ เชฟนะครับเชฟ เชฟนะครับเชฟยังไม่ถึงขั้นเป็นเชฟครับเป็นขวดเป็นขวดเล็กๆอ่ะในอนุมีไหมอันเช้าไอ้อีกอันหนึ่งกะทิอีกอันหนึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่มีวาซาบินะ เนื่องจากวาซาบิลืม เอามาแต่โชยุดูดิมีแต่โชยุครับ แต่ไม่มีวาซาบิเจอไหมมาดูกระดองครับสังเกตกระดองมันเบ้อเลย กระดองมันใหญ่มาก กระดองมันเท่าฝ่ามือครับมีกระตุกไม่กระตุกนะครับฟังอันนั้นโยนทิ้งอะครับ ยังครับ ทิ้งแค่ครึ่งตัวใช่ไหมครับ ที่เหลือโยนทิ้งฮะไม่เจออยู่ในทิ้งกันเละอะไรตาโรงหนังนะครับโรงหนัง ถูกความเหนียวสุดยอด ตัวใหญ่ๆไม่ใช่อร่อยนะครับเนี่ยสู้ตัวเท่า3 นิ้วไม่ได้กำลังดีเรามากินกันเลยดีกว่า อ่ะ เราใช้อยู่ใหญ่ เราใช้อยู่ใหญ่ อืม จัดเลยครับ อะไรอ่ะ คืออะไรครับ คืออะไรครับ น้ำจิ้มแจ่ว อ๋อน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วต้องคนละจานเลยฮะน้ำจิ้มแจ่ว มีไว้ตัวที่สอง ไอ้จ้าตัวเดียวยังกินไม่หมดเลย ลุยเลยครับ อ๋อตะเกียบเอาให้เปิดก่อนครับคุณตกได้ นี่ครับ นะ ชมหน้าคนตกได้ คุณตกได้ สุยอดนะ โอ้ ฝีมือย ให้เปิดก่อนให้เปิดซิงเลย นี่นะครับยอด ให้ด้วย ยอดนะ
จิ้มกันไปเลยเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวขาวครับ ไม่ขาว ไม่ขาวครับเพราะว่ายังไม่โดนน้ำจืด แก้มกับชาเขียวหน่อยเข้าท่าเลยนะ กึบ ตกลงไม่ตกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย มานั่ง หมึกเป็นๆนี่เนาะ เออ หมึกเป็นๆแล้วก็มากินกัน นะขอตัวไปลุยก่อนแล้วกันนะครับ ปากรอเลย โอ้โหเป็นไงครับ นี่เนี่ยรสชาติ อุ้ย อื้อหือ น้ำนิ้วหน่อยสิ เดี๋ยวนี้มาลุงหน่อย น้ำนิ้วหน่อยดิ เนี่ย น้ำนิ้วหน่อยดิ โอ้ เจอ ยกดไลค์เลย เนี่ยลำบากออกเรือมาเพื่อการนี้เลย แสงแรกครับ เช้ามืด เดี๋ยวเราไปหมายจิกกันนะครับ